แล้วเริ่มมาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หมอหมีชาแนลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Varmtel ครับ Varmtel อยู่ที่ไหนพี่ เจริญนคร 13 ครับ ข้างไอคอนสยามครับ วันนี้เป็นวันที่31ธันวานะครับปี 2020 ใช่ครับ ที่เด็ดของ Varmtel คืออะไรพี่ เห็นพลุครับ เดี๋ยวเรารอดูพลุกันนะครับ ครับ ฉลองปีใหม่นะครับ ครับ เจ้าของสวัสดีปีใหม่หน่อยครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ไว้ละคนละนะไว้ มาแล้วเริ่มมาแล้ว